สวัสดีจ้าพี่น้องมาเตือนพี่น้องหน่อยจ้ะพี่น้องที่จะเดินทางมาเยอรมันเด้อจ้ะมันมีพายุเข้าจ้ะเขาต้องปิดสนามบินเนาะจ้ะเนาะวันนี้พรุ่งนี้พี่น้องต้องดูตั๋วดีๆเด้อจ้ะเดี๋ยวจะมาติดอยู่สนามบินดูไบเนาะจ้ะเนาะใครจะมาต่อดูไบหรือว่าที่อื่นเนาะจ้ะเนาะต่อที่ไหนก็เหมือนกันจ้ะถ้าจะเข้ามาเยอรมันจ้ะให้ระวังกันจ้ะแล้วก็ตรวจดูโปรแกรมการบินดีๆเนาะจ้ะเนาะลมแรงมากจ้ะตอนนี้สนามบินเขาก็สั่งปิดแล้วจ้ะเนาะสนามบินเยอรมันเขาหลายสนามบินจะสั่งปิดแล้วมันเริ่มตั้งแต่เมื่อวานเนาะเมื่อวานนี่พอฉันลงเครื่องฉันก็กลัวนะเมื่อวานเนาะมาว่าจะมาเจอพายุจะลงไม่ได้เนาะทีนี้พอลงแล้วลงลงเครื่องได้ประมาณ30 นาทีจ้ะแล้วก็มาบ้านเนาะมาถึงบ้านลมแรงจ้ะให้ฟังเสียงจ้ะเมื่อกี้นี่ลูกเห็บตกด้วยนะจ้ะนะขาวๆน่ะลูกเห็บน่ะลูกเห็บตกด้วยจ้ะโรงเรียนเยอรมันตอนนี้สั่งปิดหมดแล้วจ้ะเพราะว่าเขากลัวอันตรายเด็กหน่อยเนาะจ้ะเนาะพอเด็กหน่อยไปโรงเรียนอันตรายจะเดินทางจ้ะก็เดี๋ยวให้ดูฝ้าหน่อยจ้ะว่าเป็นยังไงเนาะจ้ะเนาะจ้ะจะตรวจดูกันดีๆพี่น้องก่อนจะมาเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจะมาติดอยู่สนามบินจ้ะเลื่อนได้ก็เลื่อนเนาะจ้ะเนาะจ้ะตกไม้ฮักซาดฮักเซเลยจ้ะเมื่อวานมาเห็นบานเต็มนักเดียว8:30จ้ะตอนนี้เนาะ8:30จ้ะโอเคจ้ะพี่น้องดูแลตัวเองกันด้วยจ้ะเด้อใครที่อยู่เยอรมันจ้ะออกไปไหนไม่ได้ก็ไม่ต้องไปนะจ้ะเนาะหาอาหารตุนไว้จ้ะสวัสดีจ้า